สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป่องไปสุกุสุขคนครับผมมือนี้ก็บ่ได้พาพี่น้องออกไม้ก็แล้วครับขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องสายลาเฮาช่วงนี้โอ้ยอันตรายครับผมโควิดระบาดนักไปไสมาไสก็ลำบากครับผมอยู่บ้านก็เฮ็ดคลิปก็ก๊อกแก๊กๆมีเทคนิคดีๆเล็กๆน้อยๆก็เอามาเสนอให้พี่น้องเอามาให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าล่ะครับผมมื้อนี้พาพี่น้องมาขอคังมีดครับผมมีดดำร่อนดำรุดหรือว่าเวลาฟันใหม่ตัดใหม่ตัดยังอยู่ดีๆรุดลงน้ำเหลือแต่ดำก็มีจังซี่ครับผมปัญหามีดดำร่อนดำรุดเป็นเรื่องจิบครับผมพี่น้องเอาไปทิมตัวทิมตัวแดนกันน้ำเก็บด้วยครับเด้อมีประโยชน์ครับผมนี่ครับฟันอยู่ดีๆรุดเป้งเลี้ยงหลุด โอ้ยเดี๋ยวพาพี่น้องมาเขาคังพี่น้องเขาคังมีดด้วยไฟแช็กนี่แหละครับผมเอาเฮ็ดจังไดครับเบิ่งไปน้ำกันพี่น้องปัญหามีดดำร่อนสิเบิดไปครับผมเบิ่งอุปกรณ์ห้องก็มี2อย่างนี่แหละครับผมอุปกรณ์ห้องมีไฟแช็กนี่นะครับผมไฟแช็กที่ห้องใส่เบิดแล้วหรือว่าสำรุดมันเบิดแก๊สแล้วพี่น้องห้องจะเอาอันนี้มาเข้าข้างมีดครับผมเพิ่งวิธีเฮ็ดกันเลยพี่น้องขั้นตอนแรกห้องก็มาแกะหัวดอกกันครับผมตัวนี้ห้องเบาพี่น้องห้องจะเอาเฉพาะตัวนี้ครับผมอย่าลืมปล่อยแก๊สถิ่มน้ำเลือดพี่น้องเลยเทียแก๊สยังหลงเหลือครับผมในมันซีมาแล้วซับพี่น้องซับให้ละเอียดเลยครับผมเป็นสิ้นเล็กสิ้นน้อยนะครับเป็นสิ้นเล็กสิ้นน้อยแบบนี้แหละพี่น้องแล้วฟันมันเด่นต้องเอาถุงมัดตรงแบบนี้น้ำพี่น้องผมเด่นไกลครับผมก็ได้หลายพอสมควรเติบเราพี่น้องแล้วก็ใส่ในนี่แหละครับผมกอกใส่ในหูนี่ครับผมกอกแน่นได้เขาได้ยังดีแล้วพี่น้องซุ่มหน่อยๆมันลงไปควันครับผมซุ่มยังไงมันก็แยกออกกัน
กอกจนเต็มหม้อกอกแล้วพี่น้องเต็มนี่แหละพี่น้องมันเข้ากับขั้นตอนต่อไปพี่น้องดังไฟครับผมก่อไฟก่อนตอนนี้ไว้เนี่ยก่อนพี่น้องเราหากินห้อกับห้างแล้วพี่น้องนะครับเตาหากินห้อเตาที่เคยใส่ห้างแล้วครับผมก่อไฟสักน้อยพี่น้องทานเช่นน้ำพี่น้องยังเป็นทาดไว้ครับผมไฟมันติดกาให้ง่ายบ่พี่น้องเต่าห้างกระโจก็มาขายอยู่หรอกครับแต่ว่ากระโจนโอ้บ่มีเงินซื้อกระโจครับผมกระโจบ่เห็นเส้นหลังจากไฟเขาเริ่มได้ที่แล้วเขากับมีดนกเขาครับผมขออนุญาตเอาพัดลมเป่าซอยจากหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเอาไว้จนมันแดงพุ่นแล้วครับพอมีดเขาเริ่มแดงได้ที่แล้วนะครับเขากับไปเข้าข้างกันเลยวันนี้พี่น้องได้ที่แล้วพี่น้องวันนี้เขาก็ไปเผาไฟอีกพี่น้องที่แรกนี่บ่เอาเด้อครับผมเพราะว่ามันยังบ่เต็มต้องเฮ็ดถึง4ประมาณจะ2 เที่ยหรือ3 เที่ยนี่นะครับผมเขาก็เอาไปแซกมะกอกอีกเอาตัวนี้ไปเผาไฟอีกครับผมเที่ยว2แล้วพี่น้องผมที่2นะครับเฮ็ดคือเก่าแล้วครับ
โอ้น่าจะเต็มแล้วพี่น้องบันนักเขาลงดีๆครับผมจนมันใจว่าเต็มแล้วพี่น้องโอ้ยังบกคักต้องเอาอีกเที่ยวนึงครับผมเที่ยวนี้น่าจะโอเคพี่น้องนี่ถ้าล้นมาลักษณะนี้นี่โอเคเลยพี่น้องผมมันให้ก็ทิ้งไว้จนเขาเย็นพุ่นแล้วครับโอเคพี่น้องโอเคเสร็จเรียบร้อยพี่น้องผมมาครับรู้ยิงติ่งพี่น้องรับประกัน100%ครับผมเจ้าพี่น้องเย็นแล้วพอเวลาเราไปฝนเราก็หินหาออกจากน้อยพี่น้องแต่งให้มันสวยงามจังน้อยครับผมโอ้พี่น้องหวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับพี่น้องบ่หน่อยก็หลายเนาะครับเนาะขอข้างมีดไปเฟซแช็คครับผมของที่คิดว่าง่วนถิ่มแล้วผมมีประโยชน์แล้วแต่มันยังมีประโยชน์อยู่พี่น้องนะครับเห็นอิงติ้งอยู่ได้ด่วนพี่น้องเอาเนี่ยเพราะว่าผมลองมาหลายอย่างแล้วไม่ว่าจะเป็นขวดพลาสติกเขาข้างยังสูนี่บ่ได้พี่น้องคักนะพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สักนิดแหล้วครับผมท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจกันคือเก่าแหละครับผมพอกันคลิปไหมพี่น้องผมคลิปนี้สวัสดีครับ